ผมบอกถ้าเกิดสภาพนี้นี่เอาขึ้นไม่ไหวแล้วครับนู่นแหละครับต้องตัวแบ็คโฮตัวใหญ่เข้ามาแล้วครับนี่ทรายนี่เป็นดินทรายเหนียวๆอย่างนี้นะโทษทีนะฮะใช้เท้านะฮะนี่นะใครที่ขับไปแล้วมันดูดยาได้ก็ดิ้นเลยนะฮะดิ้นเมื่อไหร่ลงเมื่อนั้นเลยนะครับดิ้นเมื่อไหร่ลงเมื่อนั้นนะครับตอนนี้จมไปแล้วครึ่งคันเกือบครึ่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นดูอีกทีหนึ่ง จะขึ้นยังไงแต่มันขึ้นได้อยู่แล้วล่ะแต่ทีนี้บอกไว้เป็นหลักการครับว่าอย่านะครับเจ้านายนี่ยังไงครับมาแล้วครับตัวนี้นี่หลายเรื่องเลยนะเรื่องจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ยังใหญ่ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันยังแก้ไขได้ครับตัวเล็กจมมันยังเอาขึ้นง่ายครับถ้าตัวใหญ่จมลำเอ้ยไม่อยากจะพูดถึงตัวนี้130ครับคำว่าสื่อ PC 130เอามาช่วยเอามาช่วยจะมาช่วยเจ้า KX91 ครับนี่ฮะมาแล้วครับตัวนี้มาช่วยหน่อยเอามาช่วยหน่อยฮะไม่ช่วยไม่ได้เดือดร้อนถึง130โอเคมาครับมาดึงกันไปครับตัวนี้ดึงตัว130เลยทางเข้าก็แคบไปครับไปได้ครับนี่อย่างดูนะครับพวกเซียนก็จะต้องอย่างดูก่อนนะครับว่ารถเองไปได้ไหมอะไรไหมนะไอ้ซีซัวเดินทึมไปเลยนะครับเนี่ยนะก็กดดูแล้วนะครับหลักการคือต้องกดอย่างไปขนาดใบใหญ่ยังกลัวจมนะครับต้องมีเหลี่ยมด้วยเหลี่ยมเซียนนะพอดีช่องแคบใบใหญ่ไม่ค่อยกลัวนะใบใหญ่ไม่ใช่ใบเล็กๆไปแล้วเข้าช่องแคบไปแล้วไปดูกันนิ่งกิ๊กครับนิ่งกิ๊กครับดูว่าจะเอาขึ้นยังไงเกี่ยวขึ้นเลยดีไหมนอนแอ่งแมงอยู่ในโคลนนะนอนเลยฮะตัวนี้อาจจะตะกุยออกดินด้านหน้าออกนิดนึงครับผมไปถ่ายด้านหลังเกาหน้าออกนิดนึงฮะขุดหน้าออกนะมีแต่ทรายนะทรายดูโอ้โหตอนนี้ทรายขึ้นมาเยอะเลยนี่ทรายไหลขึ้นมาเยอะฮะจะจิกที่แท็กแล้วครับแต่ว่าเกียร์ที่แท็กขึ้นได้นะเกี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับติดตามกันไปครับยังไงพอดีมาซื้อของได้คอนเทนต์พอดีฮะคอนเทนต์เอารถขึ้นครับ
สายจมนะครับสายจมปรับที่แล้วเนี่ยหมุนได้หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ติดได้แต่จะสวิงได้หรือเปล่านั้นอะจะเกาะขึ้นเลยนะครับจังหวะนี้มันจมไปเรื่อยนะฮะดินก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ทรายเป็นทรายนะเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับรถแบคโฮจมได้นะครับอย่าซีซัวนะตัวนี้เหมือนระบบโซล่ารั่วครับเนี่ยรอนิดนึงฮะโอเคปั๊มติ๊กทำงานแล้วครับเรียบร้อยนิดนึงครับตอนนี้วางเครื่องก่อนดูครับทำอะไรไม่ได้เลยครับรถใช้โซ่แล้วครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งหันมือมาครับเอาผ่านด้านหน้าขึ้นหน่อยพี่มันมีผ่านด้านหน้าคาไว้ต้องยกผ่านขึ้นหน่อยโอเคไปแล้วครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวพี่คนนี้ขึ้นไปคุมครับไปแล้วไปครับไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับขึ้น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 แล้วครับไปแล้วขึ้นแบบเบียดครับขึ้นแบบเบียดออกไปครับ
ของบอกไม่ค่อยอยากเห็นเลยนะครับ สภาพนี้ครับฮะอย่านึกว่าหมูนะครับมันไม่หมูครับเดี๋ยวข้างบรรยากาศสดๆครับเดินด้วยครับเดินไปด้วยเย็นไปแล้วตอนนี้พี่พี่พี่เอากดตัวเองลอยทีนึงดิกดปุ๊บกดให้หน้าลอยไปหน่อยกดให้หน้าตัวเองลอยหน่อยพี่กดลอยไหมไม่ลอยไม่ลอยพี่ไม่ลอยเดี๋ยวจมนี่ไม่ใช่รถตัวเองนะครับถ้ารถตัวเองจะหาวิธีอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้จริงๆเอาเบลมัดก็ยกนะขึ้นได้ที่ไหนนะครับเวลาไปดูก็ทำงานนะครับ อย่าไปสั่งซีซัวนะครับเพราะเราทำไม่ได้นะครับถ้าอยู่กับผมจะสั่งการคนเดียวครับแต่ถ้าอยู่ที่นี่เขาเป็นคนพามาเขาต้องสั่งการเองนะครับเพราะว่าหลายความเห็นก็จะมีปัญหาครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเก่งจริงทำไมมึงไม่เอาขึ้นเองล่ะนี่คำถามนี้นะครับผมเคยไปหน้างานสั่งนู่นสั่งนี่โอ้โห108ประเด็นที่ว่าจะเอาขึ้นนะครับ108ประเด็นนะครับสุดท้ายก็อย่างเงี้ยครับต้องให้คนที่เขาเอารถมาเนี่ยเขาจัดการนะครับเรามีหน้าที่ดูก็ดูไปดูอย่างเดียวครับแต่ถ้าเกิดอันไหนมันจะอันตรายตะโกนบอกกันได้ครับแต่เรื่องวิธีการเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของคนที่มาเอาขึ้นครับนะครับต้องเป็นหน้าที่ของคนมาเอาขึ้นเป็นวิธีการของเขาที่เขาจะหาได้นะครับหลายคนหลายความเห็นนะครับคิดนู่นคิดนี่คิดได้หมดแล้วครับความคิดนะครับแต่ทีนี้ใครจะสั่งการให้เขาทำงานนี่แหละครับก็ต้องดูสุดโหดครับสุดโหดเขาบอกจะออกจากหลุมบ่อนี้ไปแล้วครับนี่บ่อเป็นทรายดีๆนี่แหละทรายเนี่ยดีๆเลยแหละแต่พอไปถึงปั๊บดูดีๆจมปุ๊บเลยนะครับทรายพวกเนี้ยมันข้างล่างเป็นน้ำครับชื้นแฉะนะครับดูดีๆฮะนุ่มๆถ้าได้ฝังตัวลงไปแล้วนะหายยากเลยครับบอกตามตรง
ยากเลยนะครับแล้วมันชอบมาเป็นตอนกลางคืนกลางค่ำกลางคืนเย็นๆอย่างเงี้ยชอบจริงๆนะครับแป๊บเดียวมืดแล้วฮะมืดแล้วลองดูครับลองหนักนะครับรถนี่ก็3 ตันนะครับอย่านึกว่ามันเบาๆไม่เบานะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ได้คอนเทนต์เยอะนะครับในช่วงนี้เป็นเยอะนะโอ้โหรถจมดูคอนเทนต์ครับกลับบ้านช้าหน่อยอ่ะไม่เป็นไรรู้ป่ะจมยังไงทำไมถึงจมไม่ต้องไปถามว่าจมเพราะอะไรนะครับเจอกันตรงนี้นะครับผมก็มีลูกน้องนะจมแล้วก็แล้วกันครับต้องมาดูเอาว่าจะขึ้นยังไงแค่นั้นเองขึ้นด้วยนี่ดีนะครับเครื่องยังติดอยู่ถ้าเครื่องไม่ติดเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับทรายดูดด้วยครับถ้าเกิดยิ่งเครียดการเถียงกันยิ่งเยอะขึ้นครับคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นนะครับแล้วก็ต้องยืนดูอย่างเดียวครับเบลครับดูเพลินๆครับเจ้าของเครียดครับแต่เราเพลิน
หาหูดึงครับเจ้าของบอกไม่อยากเจ้าของบอกไม่อยากดูเลยฮะมาแล้วครับเนี่ยเกี่ยวหูตั้งแต่แรกครับเกี่ยวแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเดินครับเดินครับเอาบูมถ่วงไปข้างหน้าครับดูจากความหมายกันนะครับเอาบูมถ่วงไปข้างหน้าระวังน้องหัวเก่งตัวเองนะครับโดนหัวเก่งนะครับระวังหัวเก่งนิดนึงไปแล้วไปแล้วไหลครับไหลดูนะเครื่องนิ่มนะฮะตัว130ตัวนี้นิ่มกิ๊บเลยแล้วโอ้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะนิ่มเจอปัญหานี่ครับก็ปรับทางขึ้นนะครับตอนนี้ครับถ่วงหน้าไว้ครับถ่วงหน้าผมมองเดี๋ยวดึงครับอืดนะครับติดทรายฮะไปแล้วไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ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 ไปแล้วเรียบร้อยแจ่มใจจะขาดให้ได้เลยครับจมดินฮะขึ้นมาได้โอ้โหเดินไปถ่ายฝั่งนี้
เห็นเนี่ยขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อุ้ยขึ้นมาแล้วครับเดินมาแล้วบอกนะห่างนิดอย่างนี้น้อยจะดิห่างนิดนึงอ่ะแน่ๆเนี่ยห่างเยอะเยอะเปล่าร้อยฝั่งนี้มันจมไงจะจมนิดนึงฮะตัวนี้นะฮะของตัวเองยังสุดเลยฮะยังไม่นี่เลยตัวกลัวแต่ปั๊มมีอาการอ่อนเหมือนกันนะตัวนี้เดินมาเลยเดินมาเลยพ้นละเกี่ยวนิดเดียวเดินมาเลยมองไม่เห็นเลยครับมืดเดินมาเลยทำงานมืดๆนะใส่ไฟด้วยมาแล้วครับตามมาติดในมุมมืดครับดินเต็มเลยฮะชีวิตเพื่อนโคลนครับสำเร็จครับตอนนี้รู้ล่วงในความมืด